ครับวันนี้จะมารีวิวลำโพง2ตัวนี้นะครับว่าเสียงแตกต่างแค่ไหนนะครับเพลงที่ใช้ก็คือวัดนาโคกนะครับสวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวลำโพงบลูทูธ2ตัวนี้นะครับว่าเสียงแตกต่างกันไหมมาลองกันเลย